างใส่ครับรอบแรกก็ใส่กระเทียมนะครับผมกำลังจะใส่ไข่3 ลูกนะครับใส่เบาๆทีนี้ผมจะใส่ข้าวแล้วนะครับข้าวเลยครับโอเคผมจะทุบ banana